ผมได้เทปคาสเซ็ตเก่าๆม้วนหนึ่งมาจากร้านขายของมือสองมันมีป้ายเขียนว่าบ้านร้าน1998ผมคิดว่าคงเป็นเพลงเก่าๆเลยลองเอามาเปิดฟังที่บ้านตอนแรกมีแต่เสียงซ่าๆเหมือนคลื่นรบกวนแล้วก็มีเสียงไม้ลั่นเบาๆดังมาจากลำโพงตามมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วๆจนผมต้องเร่งเสียงให้ดังขึ้นเสียงนั้นเหมือนเด็กกำลังฮัมเพลงกล่อมเด็กแต่มันเป็นทำนองที่บิดเบี้ยวและน่าขนลุกจนชวนให้รู้สึกไม่สบายใจจากนั้นทุกอย่างก็เงียบไปมีเสียงอะไรบางอย่างล้มดังตุ๊บราวกับของหนักหล่นแล้วก็มีเสียงผู้หญิงพูดบางอย่างเบาๆเหมือนกำลังวิงวอนผมเกือบจะหยุดเล่นเทปแล้วเพราะรู้สึกไม่ดียังบอกไม่ถูกแต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นชัดเจนมากเหมือนอยู่ใกล้ไมโครโฟนมากจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจมันพูดว่ามองไปที่หน้าต่างสิผมตัวแข็งทื่อทันทีหันไปมองหน้าต่างห้องผมที่มันแง้มอยู่เล็กน้อยผมรีบกดหยุดมือไม้สั่นไปหมดผมไม่เคยกล้ากลับไปฟังมันอีกเลยตั้งแต่วันนั้นผมยังคงได้ยินเสียงนั้นก้องอยู่ในหูตลอดเวลาและทุกครั้งที่มองหน้าต่างผมก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรจ้องมองกลับมา